สวัสดีครับกลับมาแล้วอีกครั้งนะครับกับฟลานนะครับที่เก่าเวลาเดิมที่ Line Today นะครับกับรายการ What the Tea ครับซึ่งเอพิโซดนี้นะครับเป็นเอพิโซดที่ 6 แล้วนะครับซึ่งเรานั่งอยู่กับควีนที่ถูกส่งตรงนะอย่างที่บอกเลยออกมาจากบ้าน Drag Race Thailand สดๆร้อนๆเลยครับวันนี้อยู่กับสยามภูศรีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Hi สยามสวัสดีค่ะ We here to dance and play Feel the groove Feel the heat Hi สยาม Bring that beat เป็นควีนคนแรกที่ร้องเพลงเข้ามาในรายการอันนี้เป็นเพลงของพี่สยามเอง เป็นเพลงของสยามเองนะคะทุกๆคนค่ะ เป็นเพลงของสยามเองนะคะ นะคะ ทุกๆคนก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีแล้วก็ฝากตัวก่อนเพราะว่าหลายๆคนแล้วกันแฟน drag community ไทยก็จะไม่ค่อยคุ้นหน้าพี่สยามพี่สยามเป็นควีนไทยนะฮะเติบโตที่ชุมพรนะคะเป็นคนชุมพรนะคะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ฟานฟานแต่เลือดความเป็นไทยนี่100%เต็มร้อยค่ะ เต็มร้อยนะคะวันนี้เป็นกันแรกเลยของเศร้าตายทั้งคนนะคะ นี่เธอคนใต้ ใช่คนตายกัน คนผีไง คนสงขลากับ สงขลาอุ้ยตายสวัสดีค่ะ ฝากเหนือฝากตัวนะคะวันนี้นะคะมาเมาโมยอยากให้พี่สยามเล่าที่มาของความเป็นแดร็กของพี่สยามหน่อยดีกว่าว่าเป็นมายังไงสั้นๆก็คือเราเริ่มจากตอนโควิดใช่เราก็ไม่มีตอนนั้นไม่มีอะไรทำเนาะก็เลยรู้สึกว่าลองแต่งหญิงแล้วก็หลังก็คุยกับเพื่อนที่เป็นแอร์ด้วยกันแล้วก็มีความฝันว่าเฮ้ยพี่สยามเป็นแอร์ใช่ค่ะดิฉันเป็นแอร์ค่ะอยู่สายการบินอะไรเราสามารถพูดก็ก่อนหน้านั้นอยู่สายการบินกาตาร์ใช่แล้วพอไปอยู่อเมริกาก็ได้ของ United Airlines ทุกวันนี้ก็ยังเป็นทุกวันนี้ไม่ได้เป็นแล้วที่เป็น drag เต็มตัวเป็น full time drag performer ถูกไหมใช่ค่ะคือเราก็แต่งหน้าเราก็เล่น TikTok อะไรของเราไปแล้วพอดีมันเป็นจังหวะชีวิตที่ลงดิ่งหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็เกิดจากไปโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาตั้งตัวของเราแหละแต่เราไม่ได้ตั้งตัวกับเราอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อความตายมันเร็วจังเลยความตายมันอยู่ใกล้ตัวเราจังเลยเราจะทำยังไงดีหรืออะไรที่เรายังไม่ได้ทำนั่นก็หมายความรู้สึกว่าเรายังไม่ได้แต่งหญิงนั่นแหละมันยังไม่สุดเราเกิดมาเรารู้ตัวเราเป็นตุ๊ดแต่ด้วยความที่หน้าที่เรารู้สึกว่าเรามองแล้วว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงเลยเราจะทำอะไรวะถูกไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราพยายามเปลี่ยนตัวเองมากมายเพื่อให้ห่างไกลจากการแต่งหญิงแต่งตัวแบบนี้เราวิ่งหนีมันมาตลอดแล้วพอวันหนึ่งที่เรามาได้ทำโอ้แม่เจ้าฉันได้ทำเป็นสิ่งที่ฉันอยากทำมานานแล้วทุกคนนี่คือสิ่งที่ฉันรอคอยคือเราไม่เคยรู้เลยว่านี่คือ passion ของเราคือมันก็รู้แต่ว่าเราเก็บมันไปตลอดเราฆ่าผู้หญิงคนนั้นอะไปนานมากแล้วปิดโอ่งฝังเข็มลงยันแล้วก็ทิ้งลงในแม่น้ำไปเรียบร้อยโอเคแล้วพอวันหนึ่งได้มาทำรู้สึกแบบโอ้โหดีใจมากๆที่ได้ทำแล้วพอทำปุ๊บคราวนี้เราทำยังไงเพื่อเราที่จะสร้างเงินสร้างทองดังนั้นคำว่า drag race มันคือเป็นการที่จะสร้างมูลค่าให้กับ drag ทุกคนที่ต้องพูดดังนั้นหนูก็ต้องมีความรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้เพื่อให้ตัวเองไปอยู่ drag race สยามภูศรี drag race Thailand แต่รู้ไหมพอก่อนจะถึงหน้านั้นน่ะช่วงที่ลาออกจาก United เราบอกตัวเองว่าเราอยากจะเป็น drag แต่ว่าเราไม่มีพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับ drag แต่เราทำยังไงถ้าเรายังทำงานอยู่อะเราจะไม่มีโอกาสได้พัฒนาตัวเองไม่ได้ทำช่วยไม่ทำเลยก็เลยยันกับตัวเองว่าฉันจะลาออกจาก United เพื่อมาเป็นเพื่อที่จะเป็น drag queen ให้ได้และวางไว้เลยว่า3 ปีว่าจะต้องเป็น drag queen ให้ได้แล้วพอดี drag race Thailand ค่ะเปิดพอดี100 วันพันปีไม่เปิดรอมาตั้ง3 4 5 ปีไม่เคยเปิดค่ะปีนี้ก็เปิดก็เลยลองดูแต่ว่าใจอ่ะตั้งใจแล้วว่าคงไม่ได้หนูก็ไปบวชเรียบร้อยแล้วถ้าใครติดตามใครจะดังสยามใน Facebook จะรู้ว่าอ๋อสยามนางไปบวชแล้วแบบพอแล้วอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายก็คือเฮ้ย the door open for สยามก็เลยเป็นสยามทุกวันนี้ก็เลยได้มายืนอยู่จุดนี้นั่นเองนี่ก็คือเจอร์นี่ของพี่สยามเนาะฟันถามอย่างนี้ดีกว่าสิ่งที่เราคิดไว้กับสิ่งที่เราเจอเป็นยังไงบ้างก่อนมันคนละเรื่องเนาะเมื่อก่อนเราเป็นผู้ชมเราก็จะรู้สึกโอ๊ยชุดนั้นทำไมอย่างนั้นชุดนั้นทำไมอย่างนี้ทำไมเต้นแบบนั้นทำไมเต้นอย่างนี้พอเราเข้าไปจริงโอ้แม่เจ้าโอ้ my god มันเป็นมากกว่าที่เรานั่งดูอยู่ข้างนอกอะมันเหมือนเราไปอยู่ในนั้นเราจะรู้สึกว่ายูจะต้องแบบว่า expert มากๆอะมันคือเรายูจะต้องอยู่ในนั้นแบบเป็นคนที่รองรับความกดดันแล้วอะไรทุกอย่างง่าย
สยามก่อนนั้นอยู่อเมริกาเป็นคนชิลมาก ไม่มีไทม์ไลน์เลยให้ตัวเองแต่ก็สยามขอบคุณ Drag Race Thailand มากเพราะว่าที่นี่เหมือนเป็นโรงเรียนของสยามเป็นโรงเรียนชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในอาชีพของ Drag เลยรู้สึกว่าขอบคุณและดีใจมากๆได้มาทุกคำติชมทุกคำอะไรรู้สึกว่าเราสยามเอามาเป็นแรงผลักดันทั้งหมดเชื่อว่าวันข้างหน้าสยามก็จะเติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆอย่างสง่างามครับมาพูดถึงเอพิโซดที่เป็นที่กล่าวขานกันบ้างดีกว่ากับเอพิโซดที่ 6 ที่เพิ่งฉายไปเนาะเอพิโซดเนี้ย Maxi Challenge คือ Rusical และผู้ชนะในมินิ Challenge น่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกบทให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนถูกไหมพี่สยามเองได้บทเป็นแม่เลี้ยงของจีฟิโรเชสนั่นเองก็คือเป็นบทนำด้วยรู้สึกยังไงตอนที่กอแลนให้บทนี้ก็รู้สึกรักกอตแลนด์นะคะก็รักมากก็ให้บทนี้ก็เข็มเลิศจริงๆรู้สึกรักนะคะรักมากค่ะกอตแลนด์ก็สะใจตรงที่กอตแลนด์ก็เป็นแสดงเป็นคนใช้อะค่ะเขาเล่นเก่งมากเพราะเขาเป็นคนใช้ที่เหมือนจริงมากๆเลยเธอใช่นางไม่ต้องเติมอะไรเลยแล้วหน้านางไม่ต้องแต่งเลยนะนางเหมือนคนใช้กอตแลนด์ตอนที่หนูเป็นคนใช้ที่ดีมากเลยค่ะที่ชอบเขียนกันเองนะคะรอเล่นค่ะอย่างนี้แต่เขาบอกว่าในรูซิโคอ่ะบทนำเหมือนดาบสองคมเราก็จะดูแฟรนไชส์ทั่วโลกเนาะบทนำทำดีเลยพอทำไม่ดีปุ๊บบัตทอมเลยเอาจริงๆว่าบทเรียนจากรูซิโคเนี่ยนะห้ามเลือกบทที่มันไม่มีบทเดียวจะสังเกตว่าตัวละครที่สยามได้เนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นกับคนอื่นหมดเลยแล้วมันไม่มีอะไรให้สยามชายเลยนึกออกไหมเพราะว่ามันเหมือนก็อตแลนด์เนี่ยนางเป็นคนชายก็จริงแต่มันมีบทที่แบบนางกระจายเต้นอยู่คนเดียวกลางฟอร์มมันเลยเด่นมีซีเควนซ์ของตัวเองใช่ของเราก็คือเกิดจริงๆแค่แบบอย่างงี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยคราวนี้ก็มีประสบการณ์แล้วแต่ฟ้านะในมุมคนดูนะฟ้ารู้สึกว่าไม่มีใครน่าเกลียดนะในเอพิโซดนี้คือทุกคนต้องยอมรับว่าทุกคนเก่งมากรู้สึกเขาเป็น challenge ใหญ่นะแต่คนที่ดูแบบ Drag Race มาอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟนชายไหนอะจีเองพี่สยามเองก็เต็มร้อยแล้วแหละแต่มันดันมีคนที่แบบ120 150 190 200อะไรเงี้ยมันเลยแบบกลายเป็นว่า2คนสุดท้าย2คนที่ลังท้ายของแรงอ่ะก็ต้องรับกรรมทำดีสุดแล้วมันน่าภูมิใจนะแค่นี้มันก็ Amazing แล้วเธอด้วยเขาไปเป็นแบบ11คนกันเข้าไปถึง EP 6นี่คือที่สุดของสยามอะค่ะไปที่รันเวย์ดีกว่าหลังจากจบ Maxi Challenge ของเราอยากรู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบนเวทีอยากรีพรีเซนต์อะไรไหนมันเมาให้ฟังหน่อย Love is by เราตีโจทย์ชีวิตตัวเองกับ Drag My Drag Journey เพราะว่าหนูเริ่มจากน้ำตาหนูเริ่มจากความเศร้าหนูเริ่มจากความเจ็บปวดมันเลยมีความเป็นธีมดำแล้วสิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าหนูได้กลับมามีชีวิตสยามอีกครั้งหนึ่งก็คือพวกเครื่องไทยพวกหัวไทยพวกศิลปะไทยต่างๆเพราะว่าพอตัวเองชื่อสยามแล้วเนี่ยมันใหญ่มากสำหรับเราดังนั้นเราดึกอยู่เมืองไทยมันก็เราก็คงไม่ได้ชื่อนี้หรอกแต่พอเวลาเราอยู่เมืองนอกกันเรารู้สึกว่าการเป็นสยามมันเป็นidentity ของเราที่มันใหญ่มากสำหรับเราการที่เราอยู่เมืองนอกแล้วการที่มันไม่ได้มีคนไทยหลายคนทำเยอะเราเลยรู้สึกว่าเรา represent คนไทยอยู่ตลอดเวลาโดยจะอุปโลกไปเองแต่หนูรู้สึกว่าเป็นความสิ่งที่หนูรู้สึกอย่างนั้นทำไมหนูถึงชุดใหญ่ทำไมหนูถึงต้องเต็มตลอดเพราะว่าการทำแดกของหนูที่อเมริกามันไม่ใช่เป็นแค่แดกหนูแค่ for fun หรืออะไรก็ตามแต่หนูรู้สึกว่าหนูจะเป็นอาชีพแล้วถ้าเวลาหนูแบกหน้าไปหนูไม่ได้แบกหน้าแค่ตัวหนูเองแต่หนูแบกคนไทยไปทั้งประเทศนั่นคือสิ่งที่หนูคิดดังนั้นทุกชุดสิ่งที่หนูทำทุกอย่างหนูคิดภาพใหญ่มากแล้วในรันเวย์นั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่ออกมาเป็นสีดำก็คือการที่ชีวิตเราอมมืดอมดำอยู่ตลอดเวลาแล้วมีโขนก็คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่อบอุ้มความเป็นสยามก็คือศิลปะไทยดังนั้นมันเลยมีการคลอดสยามออกมาแล้วพอมันเป็นการอธิบายว่าเราเกิดมาจากสิ่งนี้เกิดมาจากความที่เราพยายามเป็นผู้ชายแล้วเราก็ใช้ศิลปะไทยออกมาก็เลยคลอดออกมาเป็นสยามตัวน้อยๆที่แบบเป็นสีชมพูน่ารักเพื่อความสดใสอะไรประมาณนี้เธอก็ถึงงงไหมไม่งงนะไม่งงคือไม่งงอันนี้พูดตามความจริงนะถึงคนในห้องส่งจะขับคือคิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้วทำชุดเองอยู่อเมริกามันแมททีเรียลคือต้องสิ่งที่อยู่ในห้องของสยามนั่นคือสิ่งที่สยามมีทั้งหมดทุกอย่างนั่นคือสิ่งที่เตรียมมาก็คือในห้องมันคือการ survivor ของสยามภูสีมันคือคนไทยคนหนึ่งที่พยายามใช้ชีวิตดิ้นรนอยู่ในเมืองนอกมันคืออย่างนั้นเลยอะไรที่สามารถเปลี่ยนได้
เปลี่ยนรีไซเคิลได้รีไซเคิลแต่ขอบคุณที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราเก่งขึ้นเยอะเลยเรามองอะไรแล้วรู้สึกว่าปังเชนรู้สึกว่าเลิศมันชาเลนเราในทุกๆวันสุดท้ายผลก็ไม่ได้เป็นไปดังหวังเราก็ตกไปสู่บัตทอม2กับจีจีเฟรอเชฟนั่นเองใช่แล้วก็ไปกับคนที่เต้นเก่งแล้วเขาทำได้ทุกอย่างนะ ใช่ เขากระโดดได้เขากิ้งได้เขาอะไรได้ หกเหินตีลังกาทำได้ทั้งหมดกายกรรมทุกอย่างแต่ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ EP นั้นได้แต่งคู่กับจีจีเฮ้ยแต่ว่ามันมีโมเมนต์น่ารักนะบนรันเวย์เราเห็นเลยว่าแบบมันมีความเบสเฟรนด์เรสอยู่ในนั้นอยู่นะแล้วชอบลูมิสิคอลแม่ที่แบบได้เป็นแม่ลูกกับจีจีสุดท้ายมันรู้สึกว่า EP นั้นเนี่ยฉันกับจีจีนี่คือแบบเป็นนางเอกค่ะมีซีนจุ๊บกันหวานมีซีนจุ๊บกันมีซีนกอดกันแบบเลิศชอบอะไรใน6เอพิโซดที่อยู่ในรายการชอบเกิร์ลกรุ๊ปที่สุดเพราะว่าคนที่2นะคาราไมก็พูดเธอฉันอยู่บ้านฉันไม่มีคนไทยเล่นนะนี่ฉันได้กลับมาบ้านนี่ฉันมีเพื่อนเยอะนะมันเลิศนะฟิลเติมเต็มฟิลมีเพื่อนฟิลมีคนแบบว่าเต้นด้วยกันมีท่านู่นนี่นั่นมันเลิศอะรู้สึกว่าการที่ทำอะไรหลายๆคนเนี่ยมันสนุกกว่าการนั่งอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าเราเริ่มจากโควิดเนาะเราก็จะเริ่มแต่งหน้าคนเดียวคุยคนเดียวพูดคนเดียวคิดคนเดียวแล้วก็รู้สึกประมาณรายการรู้สึกมันมีเพื่อนมันมีเกิร์ลกรุ๊ปมันรู้สึกแบบมันเติมเต็มสยามค่ะทุกคนมันทำให้เห็นว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในคอมมูนิตี้ใช่มันยังมีแบบเพื่อนๆที่อยู่รายรอบการที่เราได้มาเจอหลายๆคนบางครั้งปัญหาของเราอะมันอาจจะใหญ่มากเวลาเราอยู่บ้านคนเดียวแต่เวลาเรามาคุยกับเพื่อนอ้าวอีดอกมึงเยอะกว่ากูมึงหนักกว่ากูแล้วก็เฮ้ยเรื่องเราง่ายไปเลยแล้วรู้สึกว่าเรามีเพื่อนในการแก้ไขปัญหาแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่สยามชอบที่สุดประสบการณ์ครั้งนี้พี่สยามได้เรียนรู้อะไรได้เรียนรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆอย่าเอาความกดดันมาคอนโทรลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบางครั้งการแข่งขันมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้ชนะเพราะว่าทุกคนมีการชนะที่แตกต่างกันสยามเชื่อว่าการที่สยามเข้ามาในรายการ Drag Race สยามชนะใจตัวเองอย่างสุดกล้าแล้วครับสยามชนะตั้งแต่สยามลาออกจากการเป็นแอร์และสยามเริ่มต้นใหม่กับอาชีพนี้และสยามขอบคุณมากที่ทำให้สยามมีวันนี้และมาเจอทุกคนที่นี่ค่ะโอ้ยสวยมากเลยเอพิโซดนี้เหมือนแบบคุยกับนางงามอ่ะเหมือนแบบผิดเวทีดีนะแต่มันเป็นมุมมองแต่เป็นความรู้สึกจริงๆเชื่อใครที่บอกว่าสยามไม่เต็มที่ไม่อะไรสยามขอฟันจริงๆว่าทุกวันนี้แม้จะหลับแต่นอนสยามมีแต่แดรกเท่านั้นค่ะอุ้ยปากสั่นถ้าเป็นชั่วโมงฉันร้องไห้ได้ทั้งชั่วโมงแล้วคุยกันเดือดแดกเลยบอกเลยนะขอให้พี่สยามฝากงานฝากร้านฝาก IG หน่อยอยากขายอะไรขายเลยเต็มที่วันนี้ให้เปิดแผงเต็มที่เลยก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักสยามมากๆขึ้นนะคะก็อย่าลืมติดตามสยามได้ที่สยามภูศรีใน IG แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมี TikTok อะไรเข้ามามากมายแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือไทยสยามค่ะมันเป็นเพลงที่สยามเพื่อแต่งมาแล้วอยากให้คนไทยได้มีเพลงอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษที่พูดเกี่ยวกับ drag บ้างการมาแข่งขัน drag race มันก็เหมือนการที่สยามมาบอกว่ามาเต้นมาร้องไทยสยามสวัสดีค่ะมา feel the flow มัน everything คือไม่ทุกคนได้จอยๆกันแต่ว่าเป็น English version ที่พา everyone to international world ค่ะขอบคุณมากขอบคุณพี่สยามมากๆเลยฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ฝากพี่สยามแล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม What JT นะครับทุกวันศุกร์1 ทุ่มตรงนะฮะที่ Line Today และ YouTube Channel Line Today Pop นะครับสำหรับวันนี้ฟรานนะครับและพี่สยามภูศรีนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ